ริญธรรมสำนึกดีค่ะ15 พฤศจิกายน 2565 ค่ะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ราชธานีอโศกในวันนี้นะคะน้ำเริ่มลดระดับลงก็ค่อนข้างจะ 80% นะคะของพื้นที่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ดำเนินต่อไปนะคะก็คือการพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะการทำกสิกรรมไร้สารพิษพาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่บริเวณสวนเพื่อฟ้าดินอยู่ที่ด้านหน้าป้ายราชธานีอโศกเลยค่ะมาวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่พวกเราภูมิใจมากค่ะก็คือเป็นวันแรกเลยนะคะที่พวกเรามาโฮมแฮงกันปลูกกะหล่ำปลีค่ะเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันนะคะกับผู้ที่ดูแลสวนว่าน้ำลดแล้วปลูกได้เลยแล้วมีวิธีการปลูกยังไงแล้วจะขึ้นทันเหรอแล้วจะไม่ตายเหรอแล้วก็คำถามอีกมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ดูแลสวนกันค่ะแล้วก็กิจกรรมวันนี้ด้วยค่ะดวงแดดเท่านั้นฉันเสาะหาไม่มองดารานับร้อยพันเจริญธรรมค่ะอาจารย์ค่ะเจริญธรรมสำดีครับคุณอาครับน้ำลดได้ 2-3 วันนี้ได้เลิกได้ใช้ยังไงคะอาจารย์มั่นใจขนาดไหนวันนี้ที่เอากระหล่ำปลีลงเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะอาศัยประสบการณ์จากปี62 63 64มาแล้วก็เก็บข้อมูลจาก62 63 64มาเสร็จแล้วก็เอามาลงปีนี้ค่อนข้างจะมีความมั่นใจว่าถ้าหากว่าเราสามารถปลูกเสร็จแล้วเราดูแลรักษาเนี่ยก็ถ้าเรามีประสบการณ์มันก็สามารถทำได้ครับนะทำได้อยู่อย่างทฤษฎีของอาจารย์เนี่ยค่ะน้ำลดปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยหรอคะทำครับก็น้ำลดปุ๊บก็เคลียร์ครับเคลียร์อินทรีย์วัตถุนิดหนึ่งแต่ว่าอินทรีย์วัตถุที่เราเคลียร์นี่ก็คือว่าส่วนไหนจะเป็นประโยชน์ใช่ไหมเราก็เคลียร์ออกเช่นอย่างว่าถุงพลาสติกหรือว่าขยะตรงนี้เราก็แยกออกมาครับตรงนี้แหละเราก็สามารถทำได้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราอาศัยประสบการณ์หลายๆปีมานะเอามาก็ถือว่าเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ของคนที่อยู่ในเขตน้ำท่วมครับเอามาใช้ประโยชน์ครับก็คือว่าใช้ทฤษฎีฟูโกกะคือไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปไถถ้าหากว่าเราปลูกเสร็จแล้วเราก็โรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็เอาฟางคลุมลดด้วยน้ำจุลินทรีย์เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแต่ว่าดินไม่ต้องเตรียมอะไรเลยไม่ต้องเตรียมก็ไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าไม่ต้องไถด้วยเพราะว่าอินทรีย์วัตถุอยู่ตรงนี้มันเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอินทรีย์วัตถุที่เยอะนี่ส่วนหนึ่งมันก็ละลายไปกับน้ำแล้วมันก็คงจะเหลืออยู่ประมาณสัก70-60-70%อีก 30% เราก็อาศัยทฤษฎีการหมักดินเข้ามามันก็อาจจะครบ80ถ้าถึง85เสร็จแล้วเนี่ยเราถือว่าเราประสบผลสำเร็จในการทำกสิกรรมไร้สารพิษครับผมวันนี้ปลูกกะหล่ำปีวันนี้15นะคะ15 พฤศจิกายนครับ15ได้ว่า15 พฤศจิกายนในช่วงปีใหม่มันก็เขียวสวยสดใสไร้มายาเหมือนเดิมทีนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นกับทฤษฎีที่ทำมาตั้งแต่หลายๆปีนะคะก็คือว่าผมทำทุกปีผมเก็บรายละเอียดมาทุกๆปีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลหรือว่ามี Data เสร็จแล้วน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วมเราก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากเพราะว่ามันเป็นถือว่ามันเป็นธรรมชาติของคนที่อยู่ในอำเภอวารินชำราบแล้วมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับธรรมชาติโดยมีข้อมูลเอาข้อมูลตัวนั้นมาวิเคราะห์สังเคราะห์ก็เป็นองค์ความรู้ออกมาครับผมครับค่ะมันได้เหมือนเพิ่งเริ่มงานใหม่นะคะพักไปเดือนกว่า ช่วงน้ำท่วมเราชาวกสิกรรมได้พักไปหน่อยนึงถ้าหากว่าน้ำไม่ท่วมเราก็ช่วงนี้นะเราจะมีกระหล่ำกินแล้วเป็นรอบแรกเลยเราจะมีกินสบายเลยแต่ว่าก็ถือว่าที่แล้วมาถือว่าเราให้คืนธรรมชาติไปอาจารย์พูดถึงงานเพื่อฟ้าดินหน่อยค่ะว่าเราจะต้องมีอะไรโชว์บ้างคะมีตรงนี้ปลูกอะไรบ้างคะก็ตรงนี้เราจะปลูกหลากหลายครับเป็นการปลูกแบบ integrate planting คือการเป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานครับคือปลูกทุกอย่างที่กินทุกอย่างที่ปลูกครับมันจะมีเยอะแต่ว่าหลักๆเราจะปลูกกะหล่ำปลีบรอกโคลีกะหล่ำดอกเป็นหลักอย่างอื่นก็อาจจะมีพวกแครอทหรืออะไรก็ผสมผสานเข้าไปอีกประมาณสักหลายๆทุกอย่างครับแต่หลักๆเราต้องปลูกพืชหลักก่อนหลังจากเราปลูกพืชหลักเสร็จแล้วเราก็ปลูกพืชรองครับแต่เวลากินเราก็กินพืชรองเราก็มาหาพืชหลักครับมันจะสลับกันกับในลักษณะอย่างนี้ครับแล้วนึกถึงชาวบ้านนะคะปีนี้ที่อุบลเราเนี่ยมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไป 368,000 กว่าไร่เลยอะค่ะครับบางทีก็ขอโทษนะถ้าหากว่าชาวบ้านเขามาเห็นการปรับตัวของชาวโศกเนาะถ้าเขามาเห็นการปรับตัวของชาวโศกเขาอาจจะเข้าใจว่าวิถีชีวิตของคนอยู่ในอำเภอวารินชำราบหรือว่าอยู่ในเขตน้ำท่วมมันต้องปรับตัวอย่างไร
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ญาติพี่น้องเรามาดูองค์ความรู้หรือว่ามาดูยุทธวิธีในการปรับตัวเพื่ออยู่กับน้ำหรือให้เราก็คิดอย่างนี้นะครับนะ ในช่วงปีใหม่ก็มาพบอาจารย์ได้ ได้ครับยินผมก็อยู่แถวตรงนี้แหละครับถ้าไม่อยู่โคกนาก็อยู่ที่สวนเพื่อฟ้าดินอยู่ตลอด ค่ะ ครับ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ครับ ค่ะ สาธุ ไม่มองดารานับร้อยพัน จากมือน้อยๆที่คอยเติมเต็มความฝันให้กัน จากบทน้อยๆที่ร้อยเป็นเรื่องเป็นความสำคัญ และมันก็เป็นตัวรั้งและตัวหยุดชุดจิตใจให้คนได้มอง สาวๆยิ้มหน่อยค่ะสาว โอ้ยไม่เหนื่อยเลยค่ะ ๆโอ้โห ได้อยู่ค่ะ ยังยิ้ม มา ได้ ร่ว อ ม ยู่ กัน นะ นะคะ คะพี่น้องมาช่วยกันนะคะทำบ้านเมืองของเรา อันนี้ก็สาวตายไม่ใช่สาวตายกำลังจะตายโอ้โห ทำแกงปลูกสักต้น สาวใต้สาวใต้ ได้ไม่สวย ค่ะ ใต้ใจดีสอนได้ใช่ สนุกมากเลย ที่นี่สนุกมากเลย สนุกอะไรบ้างคะ เบิกบานสำคัญใจ รู้สึกว่าอายุลดลงเยอะเลยนะ ไม่เหนื่อยด้วย ไม่เหนื่อยด้วย ทำเพลินด้วย โอ้ ทำได้ทุกอย่างปลูกกระเทียมปลูกกระเทียมแก่กระเทียมอะไรที่ได้หมดชอบสนุกกับ มากี่วันแล้วคะเนี่ย มาตั้งแต่วันที่ 6 ค่ะ โอ้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ยโอ้โหงานมันหนักมากเลยนะคะทั้งล้าง ก็ร ทั้ง วมกันไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมมารวมพลังกันก็ไม่เหนื่อยทำคนละอย่าง ไม่ทำอะไรก็ทำสนุกโอ้ยังยิ้มสดใสเนี่ย มี ค่ะ ทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทุกรุ่นทุกวัยป้ามาประจำทะเลทำมาทับเมื่อก่อนตอนที่ไม่มีทุกคนป้ามาเวลาน้องอ้อยบอกไม่มาก็มา จะฝ่า จบกิจกรรมด้วยความมื่นซื่นโฮเซลกันนะคะ ทุกคนยังมีรอยยิ้มค่ะ ที่ได้มาปลูกกะหล่ำปลีที่สวนเพื่อฟ้าดินค่ะ ตรงนี้นะคือประโยชน์ประโยชน์ ผมเคยพูดบ่อยว่าน้ำท่วมเนี่ยเราอย่าไปพูดสิ่งที่ไม่ดีลองหาสิ่งที่ดีๆเอามาเป็นสัก10 ข้อต่อไปเดี๋ยวจะให้พวกเราหาแหละ